งโซลาร์เซลล์ไม่ได้อยู่บนโลกแต่ลอยอยู่ในอวกาศที่ไม่มีเมฆไม่มีกลางคืนและรับแสงอาทิตย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงพลังงานนั้นจะสะอาดและเสถียรแค่ไหนเราจะส่งไฟฟ้าจากอวกาศกลับมายังโลกได้จริงหรือไม่คำตอบอยู่ในเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Space Solar Power พลังงานจากอวกาศที่อาจเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight Energy ทางช่อง InnoWorld ค่ะวันนี้เรากำลังบินขึ้นไปสำรวจพลังงานที่ไม่ได้มาจากบนโลกแต่มาจากอวกาศไกลออกไปจากพื้นโลกจนถึงขั้วอวกาศเลยค่ะเราจะพาไปสำรวจแนวคิด Space Solar Power การจับแสงอาทิตย์ในอวกาศแล้วส่งพลังงานกลับมายังโลกฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มีงานวิจัยและโครงการต้นแบบที่เริ่มดำเนินการจริงแล้วพร้อมเดินทางสู่แหล่งพลังงานแห่งอนาคตกันไหมคะ Space Solar Power หรือย่อว่า SSP หรือที่มักเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Space Based Solar Power คือแนวคิดที่จะส่งแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปยังอวกาศเพื่อเก็บพลังงานแสงอาทิตย์อย่างต่อเนื่องแล้วส่งพลังงานนั้นลงมาให้โลกโดยใช้เทคโนโลยี Wireless Power Transmission หรือการส่งพลังงานแบบไร้สายด้วยคลื่นไมโครเวฟหรือเลเซอร์โดยแนวคิดพื้นฐานแผงโซลาร์จะอยู่ในวงโคจรที่เป็นวงโคจรคงที่หรือวงโคจรต่ำพลังงานที่เก็บได้จะถูกแปลงเป็นคลื่นไมโครเวฟหรือเลเซอร์คลื่นจะถูกส่งมายังสถานีรับหรือ Rectenna ตั้งบนพื้นโลกแล้วแปลงกลับไปเป็นไฟฟ้าเข้าสู่ระบบกริดข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของพลังงานอวกาศนี้ก็คือมีความเสถียรเพราะในอวกาศไม่มีเรื่องกลางวันหรือกลางคืนและไม่มีเมฆมาบดบังแสงอาทิตย์ค่ะเมื่อเราเข้าใจแนวคิดหลักแล้วมาดูส่วนประกอบสำคัญของระบบทั้งหมดกันค่ะแผงโซลาร์เซลล์ในอวกาศต้องเป็นแผงที่เบายืดหยุ่นพับเก็บได้และทนทานต่อสภาวะรังสีในอวกาศระบบแปลงและจัดการพลังงานหรือ Power Conversion and Beam Steering แปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นคลื่นไมโครเวฟหรือเลเซอร์พร้อมระบบชี้ทิศทางเพื่อส่งพลังงานมายังโลกหรือที่เรียกว่า Beam Steering จะส่งลงมายังสถานีรับอย่างแม่นยำระบบส่งพลังงานกลับมายังโลกไร้สายหรือ Wireless Power Transmission โดยใช้คลื่นไมโครเวฟหรือเลเซอร์เป็นสื่อกลางซึ่งต้องมีการทดลองเสาส่งแบบ Arrays ที่เบาและยืดหยุ่นเพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้งและส่งพลังงานกลับมายังโลกและสถานีรับบนพื้นโลกหรือ Rectenna นี่คือพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับรับคลื่นพลังงานแล้วแปลงกลับเป็นไฟฟ้าเพื่อนำเข้าสู่กริดและสุดท้ายระบบควบคุมและบำรุงรักษาในอวกาศซึ่งสำคัญมากต่ออายุการใช้งานที่ยาวนานของระบบให้คงที่โดยมีแนวคิดให้โมดูลที่สามารถซ่อมแซมหรือกำหนดค่าใหม่ได้เองเพราะฉะนั้นการออกแบบทั้งระบบจึงต้องคำนึงถึงน้ำหนักความยืดหยุ่นความทนทานและประสิทธิภาพการแปลงพลังงานรวมถึงการลดการสูญเสียจากการส่งคลื่นผ่านชั้นบรรยากาศให้ได้มากที่สุดค่ะแม้ว่าระบบจะฟังดูซับซ้อนแต่ข้อดีที่ทำให้ SSP เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและน่าติดตามก็มีมากมายค่ะให้พลังงานต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีเมฆบดบังไม่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่บนพื้นโลกไม่ต้องแข่งขันพื้นที่เกษตรกรรมหรือพื้นที่ป่าไม้สำหรับการตั้งโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ช่วยลดความแปรปรวนของพลังงานหมุนเวียนบนพื้นโลกเช่นช่วยลดการพึ่งพาแบตเตอรี่หรือพลังงานสำรองสามารถส่งพลังงานไปยังพื้นที่ห่างไกลหมู่เกาะหรือพื้นที่ภัยพิบัติได้ง่ายกว่าต้นทุนการส่งขึ้นอวกาศเริ่มลดลงจากการพัฒนาเทคโนโลยีจรวดแบบใช้ซ้ำหรือreusable rockets และเรายังมีโอกาสในการผสานกับเทคโนโลยีอวกาศอื่นๆ เช่น ดาวเทียมสำรวจโลกหรือโครงสร้างพื้นฐานในวงโคจรค่ะ โดยสรุปคือหากทำได้จริงระบบ Space Solar Power อาจกลายเป็นพลังงานฐานใช้ไฟฟ้าขั้นต่ำสุดแต่สะอาดและเสถียรมากในอนาคตฟังดูเหมือนพลังงานนี้มีแต่ข้อดีใช่ไหมคะแต่แน่นอนค่ะว่า SSP ก็มีอุปสรรคและความท้าทายอีกมหาศาลในอีกหลายด้านอย่างเช่นทางด้านต้นทุนการส่งขึ้นอวกาศที่ยังคงสูงมากถึงแม้ต้นทุนจรวดจะลดลงแต่การส่งแผงขนาดมหึมาขึ้นไปประกอบยังคงแพงมากค่ะด้านความสูญเสียในการส่งคลื่นผ่านชั้นบรรยากาศทั้งการกระเจิงหรือการถูกดูดซับและอีกหลายปัจจัยที่ทำให้พลังงานที่ส่งมายังสถานีรับบนพื้นโลกยังไม่เต็ม 100% ด้านความปลอดภัยและการรบกวนคลื่นไมโครเวฟหรือเลเซอร์กำลังสูงอาจมีผลต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพหรือรบกวนการสื่อสารและดาวเทียมอื่นๆ
ด้านปัญหาการบำรุงรักษาถ้ามีอะไรชำรุดในอวกาศการส่งคนหรือหุ่นยนต์ขึ้นไปซ่อมนั้นยากและแพงด้านการจัดการกับเศษวัตถุอากาศหรือ Space Debris ระบบที่ใหญ่ขนาดนี้ย่อมมีความเสี่ยงที่จะถูกชนด้านความทนทานของโครงสร้างขนาดใหญ่ในวงโคจรต้องทนต่อแรงเค้นสภาวะอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้วและรังสีรุนแรงและสุดท้ายด้านเทคโนโลยียังไม่พร้อมในบางส่วนเช่นประสิทธิภาพของแผงการส่งคลื่นที่แม่นยำและโดยเฉพาะการประกอบชิ้นส่วนขนาดใหญ่ในอวกาศโดยรวมแล้ว SSP จึงยังอยู่ในสถานะการวิจัยและพัฒนาต้นแบบยังไม่ใช่โซลูชันที่พร้อมในการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ในวันนี้ค่ะแม้จะมีความท้าทายสูงแต่หลายองค์กรทั่วโลกก็กำลังเดินหน้าพัฒนาโครงการ SSP อย่างจริงจังและหนึ่งในนั้นคือโครงการ SPS Alpha ของ NASA เป็นแนวคิดโครงสร้างแบบเปิดขนาดใหญ่ในอวกาศค่ะและบริษัท Space Solar ในอังกฤษผ่านโครงการ Cassidy ก็กำลังพัฒนาแบบจำลองดาวเทียมและระบบส่งพลังงานโดยตั้งเป้าเพื่อการค้าในอนาคตในขณะที่โครงการ Solaris ของ ESA หรือองค์การอวกาศยุโรปก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างเข้มข้นโดยวางแผนสร้างสถานีสาธิตในอวกาศภายในปี 2030 และที่สำคัญงานวิจัยล่าสุดใน WPT หรือที่เรียกว่า Wireless Power Transfer ได้ทดสอบระบบส่งคลื่นแบบ Arrays ที่เบาและยืดหยุ่นในสภาวะอวกาศได้สำเร็จแล้วซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญทางเทคนิคเลยค่ะและนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยด้านแผงโซลาร์ที่ต้องควบคุมความร้อนจากคลื่นอินฟราเรดเพื่อรักษาประสิทธิภาพการทำงานในอวกาศด้วยและเมื่อเห็นความก้าวหน้าขนาดนี้คำถามสำคัญก็คือเมื่อไหร่เราถึงจะได้ใช้พลังงานจากอวกาศจริงๆภายในปี 2030 เราคาดว่าจะได้เห็นดาวเทียมสาธิตหรือโครงการต้นแบบที่ส่งพลังงานได้จริงในปริมาณเล็กๆโดยแบ่งเป็นช่วงปี 2030 ถึง 2040 คาดว่าจะเริ่มเห็นสถานีรับบนโลกและการทดลองเชื่อมโยงกับระบบกิจในบางพื้นที่ช่วงปี 2040 ถึง 2050 เริ่มเห็นการดำเนินงานขนาดกลางถึงใหญ่และหลังปี 2050 หากเทคโนโลยีและต้นทุนสำเร็จตามเป้า SSP อาจกลายเป็นหนึ่งในแหล่งพลังงานถ่านที่สำคัญของโลกค่ะมีงานวิจัยที่วิเคราะห์ว่าถ้า SSP ทำได้ตามเป้าจริงค่าระบบพลังงานของยุโรปอาจลดได้ถึง 15% และอาจมีสัดส่วนถึง 80% ของพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดได้ในปี 2050 อย่างไรก็ตามการจะไปถึงจุดนั้นได้ยังต้องใช้เวลาและการพัฒนาอีกหลายด้านค่ะและถ้าวันนั้นมาถึงโครงการ SSP ประสบความสำเร็จโลกของเราจะได้ประโยชน์อย่างมากมายค่ะอย่างเช่นช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาลโดยเฉพาะเมื่อใช้แทนพลังงานฟอสซิลเพิ่มเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าทั่วโลกเพราะเป็นพลังงานที่มีให้ตลอด 24 ชั่วโมงช่วยให้พื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ประสบภัยพิบัติมีไฟฟ้าใช้ได้ง่ายขึ้นลดความกดดันในการใช้ที่ดินเพื่อสร้างโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่บนพื้นโลกและช่วยกระตุ้นนวัตกรรมด้านอวกาศและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง SSP อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้โลกเข้าใกล้เป้าหมาย Net Zero ได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะในภาคส่วนที่การผลิตไฟฟ้าภาคพื้นดินมีข้อจำกัดสูงซึ่งทั้งหมดนี้เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะแต่อย่างไร Space Solar Power คือแนวคิดที่จับแสงอาทิตย์ในอวกาศแล้วส่งพลังงานกลับมายังโลกที่ฟังดูเพ้อฝันเหมือนในนิยายแต่ก็มีงานวิจัยและโครงการต้นแบบที่กำลังดำเนินการอยู่จริงในตอนนี้ค่ะหากคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิปเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง InnoWorld ค่ะหรือสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า InnoWorld ค่ะและอีกหนึ่งช่องทาง www.innoworld.biz ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ